ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านที่รับทอดในถ่ายทอดในวันนี้วันศุกร์เช่นเคยอาตมาภาพคือพระนิโคลัสฐานิสโรจะขอนำปักขิณถ่ายธรรมเล็กน้อยมาให้กับพวกเราก่อนที่จะมาถึงเวลาปฏิบัติธรรมก็วันนี้ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในซีรีส์อานิสงส์ของพระธุดงค์ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจในการที่เราได้อนุโมทนากับพระธรรมยัตราอย่างกับที่เราทำกันมาในช่วงเวลากลางคืนที่ผ่านมาก็วันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องของพระเถระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลอาจจะเคยได้ยินชื่อท่านถ้าเกิดว่าไปสอบธรรมศึกษาโทกันมาท่านชื่อพระอุปเสนเถระอาจจะยังไม่เคยได้ยินแต่ว่าที่อาจจะเคยได้ยินก็คือพระสารีบุตรพระอุปเสนเถระเป็นพระน้องชายของพระสารีบุตรก็คือในครอบครัวของพระสารีบุตรนั้นก็มีพี่น้องได้7 คนด้วยกันพระอุปเสนะก็เป็นหนึ่งในน้องชายของพระสารีบุตรแล้วก็จากนั้นก็จะมีพระชุนทะกับพระเรวตะก็สุดท้ายก็ออกบวชหมดได้เป็นพระอรหันต์หมดก็มีพระน้องหญิงอีก3 คนก็คือนางจารานางอุปจาราแล้วก็นางสิสุปจาราก็ได้ออกบวชอีกเหมือนกันก็ได้เป็นพระอรหันต์หมดก็ถือว่าครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวธรรมกายจริงๆนะแต่ว่าความจริงเริ่มต้นก็เป็นครอบครัวของพราหมณ์นะฮะเป็นตระกูลของพราหมณ์ก็ของพระอุปเสนะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ามีศรัทธาออกบวชตามพระสารีบุตรออกบวชแล้วก็รีบไปทำหน้าที่เพื่อประโยชน์ของพระพุทธศาสนาก็คิดว่าถ้าเป็นพระอุปชาไปเลยก็น่าจะดีนะจะได้บวชพระเยอะๆก็เลยในพรรษาแรกก็คือได้ตั้งต้นเป็นพระอุปชาเลยแล้วเขาบวชพระภายหลังพระพุทธเจ้าได้ตำหนิพระอุปเสนะว่ายังไม่พร้อมที่จะเป็นพระอุปชาอย่างกับที่เรารู้กันอยู่พระอุปชาก็ต้องมีอย่างน้อยก็10 พรรษาก็พระอุปเสนะได้ปรับตามคำแนะนำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากต่อจากนั้นไปไม่ประมาทอีกเราก็ได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองให้ได้ก่อนก็คือบำเพ็ญตบะปรารภความเพียรอีกไม่นานก็สำเร็จพระอรหัตผลแล้วก็จากนั้นไปก็ได้บำเพ็ญธุดงค์ทั้ง13 ประการที่ผ่านมาเราก็ได้ฟังเรื่องของพระภาคุละก็ได้บำเพ็ญธุดงค์2 ประการได้ฟังเรื่องของพระมหากัสสปะท่านบำเพ็ญธุดงค์3 ประการเพราะวันนี้ก็อยากจะมาเล่าให้ครบ13 ประการที่พระอุปเสนะได้ฝึกตนเอาไว้ก็อันที่1ก็คือเป็นถือผ้าบางสกุลอันที่2ก็คือถือแต่ผ้าไตรจีวรเท่านั้นอันที่3ก็คือบิณฑบาตเป็นวัดไม่รับอาหารเป็นจานก็ต้องบิณฑบาตเอาอันที่4ก็คือเป็นสัพพทานจารีก็คือต้องไปตามลำดับของการบิณฑบาตที่กำหนดไว้ห้ามเที่ยวไปตามอำเภอใจในการรับบิณฑบาตอันที่5ก็คือฉันวันละมื้อเดียวอันที่6ก็คือเป็นผู้ที่ฉันแต่ในบาตรอันที่7ก็คือเป็นผู้ที่ถ้าใครมาถวายในภายหลังจากที่นั่งฉันไปแล้วก็คือไม่รับอาหารแล้วอันที่8ก็คืออยู่ป่าเป็นวัดอันที่9ก็อยู่แต่คนต้นไม้เป็นวัดอันที่10ก็คืออยู่กลางแจ้งเป็นวัดอันที่11ก็เป็นผู้ที่อยู่ป่าช้าเป็นวัดอันที่12ก็คือ
มีที่นั่งที่นอนตามแต่เจ้าหน้าที่จัดให้ใครที่เคยอยู่ทุดงค์ที่วัดก็อาจจะเคยถือทุดงค์ข้อนี้เหมือนกันแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือชอบนั่งเนสัตก็ทั้ง13ประการนี้พระอุปเสนะได้ฝึกให้หมดเลยต่อจากนั้นมาก็ท่านได้มีลูกศิษย์มากมายมากกว่าตอนแรกเยอะทีเดียวเพราะว่ามีทั้ง500รูปที่มาขอบวชปฏิบัติธรรมตามท่านพอได้ทำอย่างนี้แล้วก็คือได้นำพระภิกษุที่เป็นสัตถิวิหาริกของท่านกลับไปกราบพระพุทธเจ้าแทนที่จะได้รับคำตำหนิครั้งนี้ก็ได้รับคำชมจากพระพุทธเจ้าว่าได้ทำถูกแล้วขอพระพุทธเจ้าได้อนุโมทนาให้กับพระอุปเสนะอย่างมากต่อจากนั้นมาก็พระอุปเสนะได้เป็นผู้ที่ถูกตั้งขึ้นเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายทางด้านการเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาเป็นที่น่าเลื่อมใสโดยรอบทางของผู้ที่เป็นสังคมชั้นสูงและสังคมชั้นต่ำก็เป็นพูดง่ายๆก็คือการบำเพ็ญธุดงค์ของพระอุปเสนะนั้นทำให้เป็นที่น่าเลื่อมใสเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธานอกจากนั้นก็ได้มีบริวารก็อย่างน้อยก็500รูปก็ไม่ธรรมดาก็สำหรับประวัติของพระอุปเสนะก็คงจะเล่าเพียงเท่านี้แต่ข้อคิดที่อยากจะมาเล่าให้ฟังจากวันนี้ก็คือเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่บำเพ็ญธุดงค์เองเพราะว่านอกจากการถือที่นั่งที่นอนตามแต่เจ้าหน้าที่จัดให้ส่วนใหญ่ก็เป็นข้อที่เฉพาะพระจะบำเพ็ญได้สะดวกเท่านั้นแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้อนุโมทนากับพระที่ปฏิบัติธุดงค์อย่างกับที่พระที่เดินธรรมยาตราอย่างกับที่เราได้อนุโมทนาท่านมีคุณธรรมอย่างไรเราก็จะได้มีส่วนในคุณธรรมนั้นไปด้วยดังนั้นนอกจากอานิสงส์ที่เล่าให้ใน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือมีพระภาควละที่ได้มีความแข็งแรงปราศจากโรคภัยมีพระกัสสปะที่อายุยืนยาวถึง120 ปีก็วันนี้ก็มีอานิสงส์เพิ่มขึ้นจากการที่เราได้อนุโมทนากับพระธุดงค์ก็คือ 1. ได้บริวารสมบัติอย่างมากอันที่ 2ก็ได้เป็นที่ผู้ที่น่าเลื่อมใสเป็นผู้ที่เข้ากับคนทั้งตระกูลสูงตระกูลต่ำเข้าได้หมดเลยก็เป็นผู้ที่เข้ายินดีต้อนรับในทุกสถานที่ดังนั้นก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ครับท่านญาติโยมทุกท่านได้เข้าไปอนุโมทนากันต่อนะมีโอกาสต่อได้อีก2 วันคืนนี้ก็เวลาสำคัญก็เวลาเที่ยงคืนครึ่งได้ข่าวว่าจะเปิดห้องซูมตั้งแต่5 ทุ่มสำหรับผู้ที่อยากจะเข้าไปก่อนเราก็จะได้มีอานิสงส์ผลบุญตามที่ได้เล่าให้ฟังของอานิสงส์ของการถือธุดงค์ของพระอุปเสนเถระในวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอผ่านธรรมะไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็จากนี้ไปขอโอกาสนิมนต์คณะสงฆ์ได้เรียนเชิญทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมตามเสียงของคุณครูแม่ยายพร้อมๆกันเลยนะขอเจริญพร